สวัสดีครับคลิปนี้มาสั้นๆนะครับมาดูวิธีการแชร์กล้องที่อยู่ในแอป o c a m เป็นกล้อง Vi ซ่าแนะครับทางซ้ายเป็นมือถือเครื่องหลักทางขวาเป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งเป็นคนที่2ที่เราจะแชร์ให้นะครับกล้องจะถูกแอดอยู่ที่มือถือทางซ้ายนะครับจะเป็นตัวนี้ในการแชร์ก็จะแชร์จากมือถือเครื่องทางซ้ายแล้วก็เอามือถือเครื่องทางขวาเปิดแอปโ Cam แล้วก็สแกนนะครับคุณจะต้องสมัคร Account ใหม่นะครับให้กับมือถือเครื่องที่2 ก็คือคนในครอบครัวคนที่2นั่นเองนะครับแล้วก็เปิดแอปขึ้นมาแบบนี้อาจจะมีกล้องอยู่แล้วหรือยังไม่เคยมีก็ได้นะครับพอสมัคร a c c o u n t ที่2เนี่ยคุณจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับของแอป OCam Pro บน Android นะครับหลังจากนั้นคุณก็เข้ามาที่ปุ่มนี้ทางขวาสุดของกล้องแต่ละตัวนะครับจะเป็นรูปคล้ายๆตาแต่เป็นหกเหลี่ยมนะครับหลังจากนั้นก็จะเห็นปุ่มแชร์อยู่ด้านล่างกดแชร์ครับจะเห็น QR Code ก็กดบวกครับทางขวามือนะครับหลังจากนั้นเอามือถือทางขวา สแกน QR code ครับพอเอามือถือทางขวาสแกน QR code ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเขาบอกว่า add successful นะครับแล้วก็ถามว่าจะ add Cloud หรือเปล่าจะให้บันทึกลงคาวไหมไม่ต้องครับก็โอเคว่ากันภายหลังครับหลังจากนั้นก็ลองกดเล่นได้เลยเห็นไหมครับตัวนี้จะถูกแชร์มาเครื่องที่สสามารถที่จะควบคุมได้บ้างเล็กน้อยตามสิทธิ์ที่ให้นะครับ สามารถเลือกดูส่วนต่างๆได้ความละเอียดได้เปิดเสียงได้นะครับควบคุมได้บ้างเล็กน้อยบางอย่างนะครับก็ประมาณนี้วิธีแชร์ง่ายๆสามารถที่จะแชร์ได้ทุกอุปกรณ์นะครับจากมือถือเครื่องหลักทางซ้ายเราก็กดแช์แบบนี้เรื่อยๆครับกดปุ่มนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดที่มีกล้องหรือมีอุปกรณ์ของวิซ่าแคมก็สามารถใช้แอปโอแคมใหม่ๆได้ ส่วนอุปกรณ์ที่เป็นแบบซิฟพลังงานรุ่นประหยัดพลังงานมีแบตในตัวหรือเป็นสมาร์ทโฮมเซนเซอร์อะไรพวกนี้ส่วนใหญ่จะใช้กับแอป OCam นะครับแต่ V StarCam ตัวที่เป็นกล้องรุ่นเก่ายังใช้กับแอป i o n e ได้อยู่นะครับแอป i o n e ก็ยังมีอยู่ปกติโหลดได้ ดูเหมือนจะมีการแจ้งออกมารอบหนึ่งว่าอาจจะไม่ให้ใช้แอป iPhone แล้วแล้วก็ลบออกจาก Android นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะเขามีการอัปเกรดเขามีการปรับปรุงให้เรียบร้อยแล้วผมก็ใช้อยู่แอป iPhone ก็ใช้ได้ดีดู Simple, Simple Simple เมนูไม่ได้เยอะเท่าแอป OCam นะครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะทบสอบแล้วมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาเรื่องของการแชร์กล้องมาฝากเท่านั้เองขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ